เมื่อคืนฝนตกหนักมากโอ้โหไอ้นู่นปลิวไปกลางนาเลยอะต้นกล้วยหักตายแล้วตายแล้วตายแล้วเนี่ยนี่ยังไม่ได้ดูความเสียหายรอบรีสอร์ทนะอันนี้เฉพาะที่บ้านตายแล้วปลิวหมดเลยอะดอกไม้ปลิวหายไหนหมดเลยเนี่ยตรงต้นมะม่วงเนี่ย